ทุกคนเชื่อไหมว่าการหาวเนี่ยมันไม่ใช่แค่การหิวหรือว่าเราง่วงนะแต่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามองว่ามันอาจจะเป็นวิธีระบายความร้อนให้กับสมองเนาะเวลาที่สมองเนี่ยทำงานหนักนะครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเนาะซึ่งการหาวเนี่ยจะช่วยให้อากาศเย็นเนี่ยไหลเวียนแล้วก็ไปลดความร้อนครับแต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะที่เขาบอกว่ามันเป็นแค่สัญลักษณ์ทางสังคมเนาะมันเหมือนกับเวลาที่เราเห็นใครหาวเนี่ยเราก็จะหาวตามนะครับซึ่งมันก็เหมือนแบบสมองเราซิงก์กันนะ สรุปง่ายๆเนี่ยการหาวเนี่ยอาจจะเป็นทั้งเรื่องของในร่างกายหรือว่าเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างคน